เดี๋ยวนะขออ่านโดเน็ตสักครู่นะคะขอบคุณโดได้เน็ตเลขยองค่คะุณชิโนบุโรลิด้วยนะคะบอกมาว่ามาใหม่ค่ะกิ้งก่านั้นน่ารักจังขอเป็นที่รักได้ไหมคะเป็นแม่สื่อให้หน่อยเดี๋ยวให้ลิปตันจะมาจีบพี่จูหนูแล้วให้แค่ลิปตันขวดเดียวหนูไม่ยอมหรอกนะอย่านะที่นี่ทินหนูนะรู้ไว้ด้วยเขาไม่ยอมอ่ะพี่แล้วก็ขอบคุณนะเนี่ยขอบคุณน้องแอลด้วยนะคะบอกสวัสดีนะเปโดฝากบอกคนข้างๆหน่อยสิว่าน่ารักจังครับมิจูน่ารักอุ้ยแต่หนูจะบอกให้นะว่าหนูชมมิจูว่าน่ารักตั้งแต่ตอนที่ก่อนจะมาไลฟ์ไม่หยุดหรอกทุกคนนะไม่รู้จริงสินะเฮ้ยหนูไม่เคยชมใครน่ารักเท่าพี่จูเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะพี่จูอุ้ยจริงเหรอแค่หนูรักพี่จูสุดหัวใจพี่จูมองตาเวลนะแววตาของหนูมีแต่คำว่าพี่จูน่ารักพี่จูน่ารักแล้วก็ขอบคุณในเน็ตของคุณพิวด้วยนะคะบอกว่าเธอก็บอกรักทุกคนน่ะแน่นอนคนเราสามารถรักใครได้หลายคนได้แต่ว่าการที่เราพี่จูมันจะมีการบอกรักอีกคนเรามีการบอกรักหลายประเภทใช่ไหมใช่บางคนแบบว่าบอกรักเพื่อแบบว่าแสดงความเป็นเจ้าของแล้วก็บอกรักเพื่อกลางอาณาเขตแล้วก็บอกรักเพื่ออะไรอื่นๆอีกมากมายแต่ว่าคนมันหนูไม่ได้เหมารวมทุกคนนะแต่ว่าจะมีช่องแชทหนูบางคนที่กี้หนูบางคนเนี่ยเขาเจ้าชู้เขาเจ้าชู้เขาก็บอกรักทุกคนนั่นแหละปุ๊งพี่เข้าใจพี่เข้าใจพี่เข้าใจของพี่ก็มีเหมือนกันแล้วพี่จูจัดการคนแบบนี้ยังไงอ่ะพี่ก็จะบอกเขาว่าถึงไม่ได้พูดน่ะแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เห็นหรอกนะคะใช่ไหมใช่ถึงเราไม่ได้พูดว่าเราไม่เห็นน่ะแต่ว่าจริงๆเราเห็นนะเว้ยอะไรแบบเนี้ยแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยแล้วก็ขอบคุณตัวไหนของคน TCNJ ด้วยนะคะบอกว่าให้ผมเลิกเจ้าชู้มันไม่ใช่หรอกเสียชื่อชาวดาวเมลหมดคืออะไรอ่ะน่าจะหมายถึงอันนี้ป่ะแมวเจ้าชู้ป่ะแมวเจ้าชู้เหรอใช่คนที่คุณเคยนั่งตัดตอนจีบเขามาบ้านพี่น่ะก็จะคุณไอชาหรือเปล่าแมวเจ้าชู้คนนั้นแมวคนนั้นน่ะเขาอุ้มหนูนั่งตักเองเลยนะเขาอุ้มหนูนั่งตักเองเลยนะใช่พี่จำได้พี่จำได้ต่อหน้าต่อตาเลยพี่ก็เลยบอกว่าอย่าแกล้งน้องฉันอย่างเงี้ยตอนนั้นน่ะแม่มีทักหนูมาบอกว่าเปโร่มีคนอยากเจอน่ะตอนแรกก็มองไม่ออกว่าใครพิกซาร่ารุ่นหนึ่งมีคนหัวเหลืองๆด้วยหรอหัวเหลืองๆหูแมวนั่นใครน่ะเอ็นดูมากบอกเลยเดี๋ยวเขาก็บอกอุ้มหนูไปนั่งตักเฉยเลยทุกคนแต่น่ารักน่ารักนั่งตักไม่เท่าไหร่แต่มือของแมวน่ะมันไวมากมากเลยทุกคนแต่มือของแมวน่ะมันไวมากมากเลยทุกคนมันไวจริงนุ่มดำนุ่มดำแบบนั่นนี่ต่อไปเลยนะคะขอบคุณโดเนทของคุณโทลี่ด้วยนะคะบอกว่าไม่ได้เรียกว่าหลายใจแค่เรียกว่าแบ่งปันความรักแหมโอ๊ยชอบคำว่าแหมเป็นลูกแหมอย่างนี้ด้วยนะต้องเป็นเงี้ยนแบบมอเตอร์ไซค์ไหมแบบแหมไอ้เจี๊ยบ